ชาวเวียดนามแห่ดีใจหลังนายกไทยยอมรับว่าตามหลังเวียดนามเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะสวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งในช่อง Ses on Life ค่ะวันนี้เราก็ได้มีเรื่องราวชาวต่างชาติและความคิดเห็นชาวต่างชาติมาฝากกันอีกแล้วค่ะสื่อเวียดนามช่องหนึ่งได้รายงานว่านายกไทยให้สัมภาษณ์พิเศษที่บลูมเบิร์กนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเรื่องการกำหนดเป้าหมายเศรษฐกิจไทยอยากสร้างความมั่นใจให้ประชาคมโลกได้รู้ว่าไทยเปิดประเทศแล้วและยอมรับไทยตามหลังเวียดนามหลายเรื่องค่ะในเนื้อหาวิดีโอทางช่องของเวียดนามก็ได้กล่าวว่ายุค 90 สำหรับคนเวียดนามส่วนใหญ่มันเป็นเพียงการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพการจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda Dream นำเข้าจากประเทศไทยนั้นมีราคาทองคำแท่งหลายสิบแท่งเป็นความฝันอันท่วมท้นของคนส่วนใหญ่ในครอบครัวที่จะครอบครองมันในเวียดนามยุคนั้นได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภคไปจนถึงเครื่องใช้ในครัวเรือนไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยแต่ถ้าคุณต้องการซื้อโทรทัศน์หรือเครื่องเล่นเพลงคุณต้องออมเงินให้มากเพื่อที่จะได้มันมาเงินนั้นเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนช่องว่างระหว่างเศรษฐกิจไทยและเวียดนามนั่นเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วแต่ตอนนี้ระหว่างการสัมภาษณ์ในนิวยอร์กสหรัฐของนายกรัฐมนตรีของไทยเขายอมรับว่าไทยตามหลังเวียดนามเกี่ยวกับข้อตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA โดยไทยส่งออกไปประเทศคู่ FTA มูลค่า 71,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐและนำเข้าจากประเทศคู่ FTA มูลค่า 187,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐสินค้าส่งออกสำคัญของไทยคือรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบรถยนต์น้ำมันสำเร็จรูปเม็ดพลาสติกอัญมณีและเครื่องประดับคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบคอมพิวเตอร์ขณะที่เวียดนามเป็นประเทศเบอร์ 1ของอาเซียนที่มีการลงนามข้อตกลงเขตการค้าเสรีหรือ FTA มากที่สุดในอาเซียนเวลานี้รวมทั้งหมด 15 ฉบับโดยกำลังเจรจาเพิ่มอีก 2 ฉบับหลังจากมีข้อตกลง FTA ในหลายประเทศมากขึ้นทำให้มูลค่าการส่งออกของเวียดนามเติบโตต่อเนื่องโดยเฉพาะในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาการส่งออกในปี 2563 มีมูลค่า 281,440 ล้านดอลลาร์สหรัฐการส่งออกในปี 2564 มีมูลค่า 336,310 ล้านดอลลาร์สหรัฐการส่งออกในปี 2565 มีมูลค่า 371,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐการมี FTA กับหลายประเทศทำให้เวียดนามมีศักยภาพการค้าและการลงทุนเหนือคู่แข่งในอาเซียนโดยเฉพาะไทยเพราะนักลงทุนมองว่าการเข้าไปผลิตสินค้าในเวียดนามทำให้ได้เปรียบเรื่องการส่งออกเพราะไม่มีภาษีนำเข้าในประเทศปลายทางแล้วทำไมไทยได้ชื่อว่าเป็นเสือแห่งเศรษฐกิจของเอเชียไทยยังล้าหลังเวียดนามในอีก 5 ปีข้างหน้า GDP ของเวียดนามจะแซงไทยนั้นจะเป็นจริงอย่างแน่นอนค่ะเรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรความคิดเห็นแรกได้มาบอกว่าประเทศไทยมีความเข้มแข็งด้านการท่องเที่ยวในขณะที่เวียดนามมีความเข้มแข็งในด้านการผลิตเมื่อการท่องเที่ยวเวียดนามเรียนรู้จากประเทศไทยประเทศไทยจะต้องเรียนรู้จากเวียดนามเกี่ยวกับการดึงดูดการลงทุนและการผลิตความคิดเห็นคนต่อมาทำไมต้องรออีก 5 ปีแค่อีก 3 ปีเท่านั้นความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวว่าเทคโนโลยีญี่ปุ่นมาถึงไทยและเวียดนามเหมือนกันแต่ทำไมเวียดนามความชอบเพียงอย่างเดียวสำหรับสินค้าไทยก็เพียงเพราะว่าคนเวียดนามไม่ฉลาดมักจะใช้ทางลัดเพื่อก้าวกระโดดและไม่ใส่ใจสินค้าจึงไม่ดีเท่าของไทยความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวว่าเหตุระเบิดและกราดยิงในกรุงเทพก็น่ากลัวเช่นกันกำลังวางแผนจะไปเที่ยวเมืองไทยแต่ไม่กล้าไปความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวว่าแค่นั่งแท็กความภาคภูมิใจของตัวเองจากนั้นทางเจ้าของช่องก็ได้มาตอบกลับว่าฉันไม่ได้สร้างโฆษณาชวนเชื่อผลลัพธ์ของการเติบโตของ GDP หลังจากผ่านไป 30 ปีก็คือคนเวียดนามแย่กว่าไทยค่าเฉลี่ยถึง 10 เท่าตอนนี้เหลือเพียง 1.2 เท่าเท่านั้น IMF คาดการณ์ว่าจะใช้เวลา 5 ปีในการไล่ตามไทยให้ทันความภาคภูมิใจหรือความอับอายในตนเองไม่สำคัญเท่ากับข้อมูลที่แท้จริงเพื่อนความคิดเห็นคนต่อมาอีกคนก็ได้มาตอบกับความคิดเห็นแรกว่าดีกว่าคนที่นั่งดูถูกตัวเองชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาบอกว่าพูดอย่างจริงจัง
เวียดนามกำลังจะแซงหน้าไทยนั้นแต่ GDP ยังคงต่ำกว่าไทยประมาณ100,000 ล้านดอลลาร์และประชากรของพวกเขาน้อยกว่าดังนั้นรายได้ต่อหัวของพวกเขาจึงเกือบ2 เท่าของเวียดนามเศรษฐกิจของพวกเขาต้องพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศอย่างเดียวแต่เวียดนามแข็งแกร่งขึ้นสิ่งที่ไทยเสียเปรียบให้กับเวียดนามก็คือการเมืองที่ไม่มั่นคงจึงส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในบางครั้งความคิดเห็นคนต่อมาค่ะถ้าไม่มีสงครามเวียดนามคงล้ำหน้าไทยไปไกลแล้วความคิดเห็นคนต่อมาได้มาตั้งคำถามไว้ว่าสรุปแล้วไทยหรือเวียดนามเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อันดับ2ของโลกกันแน่จากนั้นทางเจ้าของช่องก็ได้มาตอบกลับว่าปีนี้ตลาดข้าวผันผวนมากไทยผลิตลดลงเวียดนามมีแนวโน้มจะรั้งอันดับ2และก็ได้มีความคิดเห็นชาวเวียดนามอีกคนมาตอบกลับว่าขึ้นอยู่กับเวลาและปีโดยทั่วไปมีความแตกต่างกันไม่มากแต่ขอแจ้งราคาข้าวด้วยเมื่อ10 ปีที่แล้วข้าวเวียดนามราคาถูกกว่าไทยเสมอประมาณ 10-20% ขึ้นไปแต่ช่วงนี้ราคาข้าวเวียดนามเข้าใกล้ไทยแล้วบางครั้งก็มีราคาสูงกว่าด้วยซ้ำจากสิ่งนี้เราจะเห็นได้ว่าระดับการทำฟาร์มการจัดซื้อและการแปรรูปในเวียดนามมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจนและมั่นคงความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวไว้ว่ายอมรับว่าเยาวชนรุ่นนี้มีความรู้ค่อนข้างชัดเจนและมีการวิเคราะห์ที่ดีผมค้นเจอเว็บภาษาอังกฤษที่แสดงสถิติพบว่าเวียดนามในเวลานี้แซงหน้าไทยไปหลายด้านแล้วประเทศไทยมีเพียงเกษตรกรรมการท่องเที่ยวการค้าบริการการประกอบรถยนต์และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์บางชนิดสำหรับประเทศญี่ปุ่นเกษตรกรรมของเวียดนามค่อยๆแซงหน้าไทยในขณะที่คุณวิเคราะห์พื้นที่ชนบทของเวียดนามและเกษตรกรมีความร่ำรวยมากกว่าเกษตรกรไทยและพื้นที่ชนบทเรามีอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมที่กำลังพัฒนาอย่างมากเช่นเวียดเทล FPT วินฟาส VNG โฮพัทบริษัทเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่มีในประเทศไทยคลื่นการลงทุนในอุตสาหกรรมที่นำโอกาสก้าวหน้ามาสู่เวียดนามมีเพิ่มมากขึ้นนำไปสู่การพัฒนาบริษัทในประเทศหากคำนวณอย่างถูกต้องการคำนวณ GDP ต่อหัวเต็มในเวียดนามจะต้องเท่าเทียมกับไทยณเวลาปัจจุบันนี้ความคิดเห็นคนต่อมาค่ะแม้ว่าประเทศไทยจะยังไม่ร่ำรวยแต่เมื่อเทียบกับเวียดนามในปัจจุบันก็ยังร่ำรวยกว่ามากในความเป็นจริงเวียดนามยังยากจนมากหวังว่าในอีก10 ปีข้างหน้าเวียดนามจะรวยกว่าไทยนะความคิดเห็นคนต่อมาและจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายค่ะเราสังเกตเห็นความก้าวหน้านี้ในเศรษฐกิจของเวียดนามมีปัญหาหลายอย่างที่เวียดนามยังไม่พัฒนาเหมือนเศรษฐกิจไทยแอดมินได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ FTA ของไทยและได้ความว่าเวลานี้ไทยลงนามในข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA รวม14ฉบับรวม18ประเทศและกำลังเจรจาเพิ่มเติมอีก6ฉบับขณะเดียวกันกำลังศึกษาเพื่อริเริ่มเจรจาอีก7ฉบับหากการเจรจาสำเร็จทั้งหมดไทยจะมี FTA รวม20ฉบับขณะที่เวียดนามเวลานี้เป็นเบอร์1ในอาเซียนที่มี FTA มากที่สุดคือ15ฉบับและกำลังเจรจาอยู่อีก2ฉบับหากสำเร็จทั้งหมดจะมี FTA 17ฉบับและได้ประโยชน์จากการส่งออกไปยังตลาดที่ทำ FTA โดยเฉพาะ FTA กับสหภาพยุโรปและ FTA กับจีนแต่เวลานี้ไทยกำลังเจรจา FTA กับ EU ใกล้บรรลุผลสำเร็จซึ่งเป็นกลุ่มการค้าขนาดใหญ่หากทำได้สำเร็จไทยจะทิ้งห่างเวียดนามในฐานะประเทศที่มี FTA มากที่สุดในอาเซียนกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเปิดแผนเจรจา FTA ปี 2566 ของไทย 3 ด้าน 1. เดินหน้า FTA ไทย EU 2. เร่งเครื่องสรุปผลเจรจา FTA คงค้าง 4 ฉบับ 3. ตั้งเป้าให้ FTA เป็นกลไกเพิ่มสัดส่วนการค้าระหว่างไทยกับคู่ FTA จาก63%เป็น80%ภายในปี 2570 ไทยกำลังกวดเวียดนามขึ้นเบอร์ 1 FTA สูงสุดของอาเซียนค่ะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งที่ทางเราได้นำมาแปลและเรียบเรียงให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันค่ะถ้าชอบอย่างไรกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ